ชาววิโลกเชื่อป้าที่ป๊อกสั่งมาทั้งหมดเนี่ยคือโคตรจะคุ้มเลยไม่ว่าจะเป็นดีลพิซซ่าคอมพานี1 ฟรี 1ลดไป 50% แมคโดนัลล์และกาแฟพันธุ์ไทย3 แก้วได้มาแบบคุ้มๆและทั้งหมดนี้คือ